วัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทยในชนบทประเทศเยอรมันนะคะวันนี้เราจะมาคุยหัวข้อกันที่เราจะต้องระวังนะโดยเฉพาะในประเทศเยอรมันสำหรับการที่เรามีใบอนุญาตพำนักสาเหตุที่มันจะถูกยกเลิกเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ใครจะมาใช้ชีวิตกับหนุ่มเยอรมันหรือจะมาใช้ชีวิตที่นี่เราต้องรู้เอาไว้สำหรับใบอนุญาตพำนักในประเทศเยอรมนีเนี่ยสามารถที่จะถูกยกเลิกได้โดยมีสาเหตุหลักๆต่อไปนี้นะคะ 1. ก็คือการพำนักอยู่นอกประเทศที่นานเกิน6เดือนซึ่งหลายๆคนก็เจอแล้วถ้าเกิดเกิน6เดือนเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถือว่าเรียกว่าใบอนุญาตนั้นจะหมดอายุลงโดยอัตโนมัตินะคะซึ่งใครไม่รู้มันก็จะสุ่มเสี่ยงนั่นเองสำหรับข้อต่อไปเนี่ยก็คือการเดินทางไปเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ใช่ชั่วคราวซึ่งหากมีการเดินทางนอกประเทศของประเทศเยอรมันเนี่ยด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่การเดินทางชั่วคราวเช่นการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศอย่างถาวรใบอนุญาตพำนักก็อาจจะถูกยกเลิกได้นะคะข้อยกเว้นก็คือมีข้อยกเว้นเช่นการรับราชการทหารในประเทศบ้านเกิดอันนี้ก็คือต้องกลับเข้ามาภายใน3เดือนหลังจากเสร็จสิ้นอย่างที่บอกอย่าสุ่มเสี่ยงเกิน6เดือนอันเนี้ยเราต้องศึกษาให้ดีๆข้อ2ก็คือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงถ้าเกิดเขาตรวจสอบแล้วเจอเนี่ยอันเนี้ยว่าเราปลอมแปลงเอกสารอันนี้แน่นอนเขาจะเพิกถอนใบอนุญาตของเราเลยต้องระวังด้วยห้ามโกหกข้อที่3ก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ส่วนบุคคลเช่นเงื่อนไขในการได้รับใบอนุญาตหมดไปหากเงื่อนไขที่ใช้ในการออกใบอนุญาตพำนักนั้นหมดไปตัวอย่างเช่นเราพำนักเพื่อการศึกษาหากผู้ถือไม่สามารถเรียนต่อได้หรือใบอนุญาตพำนักเพื่อการทำงานหากผู้ถือตกงานและไม่สามารถหางานใหม่ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะถูกยกเลิกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสถานะคุ้มครองสำหรับผู้ลี้ภัยนะคะหากสถานการณ์ในประเทศบ้านเกิดผู้ลี้ภัยเกิดขึ้นอย่างถาวรหรือมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ส่วนตัวที่ทำให้ไม่จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองอีกต่อไปใบอนุญาตอันนั้นก็จะถูกเพิกถอนโดยอัตโนมัตินะคะเราต้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งอันนี้คือเราจะมาพูดให้เรียกว่าให้ระวังเอาไว้ส่วนข้อ4คือการกระทำความผิดทางอาญาอันนี้อย่างแน่นอนนะหากเราเนี่ยทำผิดทางอาญาได้รับโทษจำคุกอย่างน้อย1ปีหรืออะไรแบบเนี้ยหรือเป็นภัยคุกคามต่อความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของประเทศเยอรมนีเนี่ยใบอนุญาตก็จะถูกเพิกถอนโดยอัตโนมัติแล้วก็อาจจะนำไปสู่การนิรเทศอันเนี้ยเราต้องระวังให้ดีส่วนข้อ5การไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของใบอนุญาตหากผู้ถือใบอนุญาตไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกฎหมายที่เขาบอกเช่นไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพไหมหรือไม่สามารถแสดงหลักฐานการมีประกันสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สุ่มเสี่ยงส่วนข้อ6เนี่ยการหย่าร้างหรือการเสียชีวิตของคู่สมรสนะวงเล็บสำหรับใบอนุญาตพำนักจากการสมรสอันนี้เดี๋ยวฝรั่งต้องฟังเลยนะในกรณีที่ใบอนุญาตพำนักได้มาจากการสมรสกับพลเมืองเยอรมันหรือผู้มีถิ่นที่อยู่ในเยอรมันหากเกิดการหย่าร้างหรือคู่สมรสเสียชีวิตสมมุติว่าได้สามีแก่แล้วเสียชีวิตหรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่นะใบอนุญาตพำนักนั้นอาจถูกพิจารณาเพิกถอนได้ซึ่งอย่างแน่นอนมันก็จะมีข้อยกเว้นเช่นเงื่อนไขบางประการที่อาจอนุญาตให้ยังคงพำนักอยู่ได้เช่นหากมีการสมรสมาแล้วเป็นระยะเวลา1คือ
นานเป็นเวลานานหรือมีบุตรที่ต้องดูแลอันเนี้ยเราถึงได้บอกว่าเราต้องมีลูกสักคนหนึ่งนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่เราจะถูกยกเลิกใบอนุญาตพำนักได้โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซึ่งจะพิจารณาจากข้อเท็จจริงและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในแต่ละกรณีหากถูกยกเลิกเราก็จะสามารถอุทธรณ์ตามขั้นตอนทางกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้ระวังตัวอย่างใครบางทีก็โดนสามีหลอกให้กลับไปอยู่ประเทศไทยถ้าเกิน6 เดือนปุ๊บอย่างที่บอกมันอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราสาวๆต้องระวังหรือบางคนไปคลอดลูกอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะบางทีเราคลอดเสร็จเราต้องดูแลลูกพอมาดูบัตรอีกทีนึงคือมันเกิน6 เดือนแล้วมันจะยุ่งยากในการที่จะกลับมาในประเทศเยอรมันอีกนะคะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับสาวๆที่จะมาใช้ชีวิตกับหนุ่มเยอรมันสุดท้ายก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย